반갑습니다. ยินดีที่ได้รู้จัก평가할 때 말씀에 대한 태도를 보라 했습니다. เมื่อเรามองว่าคนนี้เป็นคนที่มีความเชื่อไหมต้องดูท่าทีของเขาเกี่ยวกับพระคำเป็นยังไงบ้าง 우리는 오늘 주제처럼 말씀에 반응하는 성도가 되기 위해서 우리는 명심해야 할 것이 있습니다. เพื่อที่จะเป็นคนที่ตอบสนองด้วยพระคำนะครับเรามีบางอย่างที่ต้องจดจำไว้ 먼저는 성경 말씀, 하나님의 말씀에 대한 완전성을 인정해야 합니다. อันแรกนะคะขอให้เรายอมรับว่าพระวจนะของพระเจ้ามีความสมบูรณ์แบบ 말씀에 반응하기 위해서 하나님 말씀의 완전성과 더불어 사람, 나 자신에 대한 불완전성을 인정해야 합니다. แล้วเราต้องยอมรับว่ามนุษย์เราไม่สมบูรณ์แบบ 말씀의 완전성을 말씀드리겠습니다. ก็อยากจะแบ่งปันก่อนว่าพระวจนะของพระเจ้ามีความสมบูรณ์แบบขนาดไหน 요한복음 1장 1절에 보면 태초에 말씀이 계시니라 했습니다. ในยอห์นบทที่1ข้อที่1นะคะก็เขียนไว้ว่าในปฐมกาลพระวจนะทรงดำรงอยู่
이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 곧 하나님이시라 했습니다. และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้าและพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า 이해가 되십니까? 말씀이 하나님이시다는 것입니다. เข้าใจได้ไหมคะหมายถึงพระวาทานั้นเป็นพระเจ้าเองนะคะ 근데 요한복음 1장 14절에 보면 이 말씀이 육신이 되었다고 말합니다. แต่ในยอห์นบทที่1ข้อที่14บอกว่าพระวาทะนี้ลงมาเป็นกายแล้ว 태초에 말씀으로 계신 하나님이 육신을 입고 오신 것입니다. พระองค์ทรงเป็นพระวาทะตั้งแต่ปฐมกาลนะคะลงมาในโลกนี้ในฐานะเป็นมนุษย์ 육신을 입고 오신 예수님, 그것을 우리는 성육신, 인카네이션이라고 합니다. ก็พระเยซูที่ลงมาในโลกนี้เป็นมนุษย์นะคะ 말씀이 육신이 되어 육신을 입고 오신 예수님의 사역이 무엇이었습니까? ดังนั้นเมื่อพระเยซูอยู่ในโลกนี้นะครับทำพันธกิจอะไรบ้าง 예수님의 사역은 말씀을 이루시는 사역이었습니다. พันธกิจของพระเยซูนั้นคือพันธกิจแบบสำเร็จพระวาทะพระวจนะของพระเจ้านะคะ 산상수훈을 비롯하여 많은 말씀을 주셨습니다. ก็เป็นไปหลายสิ่งหลายอย่างไม่ว่าเป็นคำเทศนาบนภูเขาหรือหลายเรื่องพระเยซูก็ทรงสอนกับเรา 그리고 십자가와 부활로 말씀을 완성하셨습니다. และพระเจ้าทรงสำเร็จด้วยการถูกตรึงที่ไม้กางเขนและการรื้อฟื้นนะคะ 모든 사역을 완성하신 예수님이 하늘로 승천하시면서 우리에게 기록된 말씀을 남겨주고 가셨습니다. ก็เลยพระเยซูซึ่งเป็นผู้ที่สำเร็จความรอดนะคะเมื่อขึ้นไปบนสวรรค์ให้เราได้รับพระวจนะของพระเจ้าที่เป็นตัวหนังสือ 요한복음 20장에 보면 십자가와 부활로 말씀을 성취하신 예수님이 의심 많은 도마를 만나 주셨습니다. แต่ในยอห์นบทที่20นะคะพระเยซูซึ่งเป็นผู้ที่สำเร็จความรอดนะคะได้พบกับโทมัสซึ่งเป็นผู้ที่มีความสงสัยมาก 십자가에 죽으시고 부활하신 예수님을 만난 도마는 고백합니다. แต่เมื่อโทมัสได้พบกับพระเยซูซึ่งเป็นพระเยซูที่ตายแล้วก็ฟื้นขึ้นใหม่นะคะ 나의 주시며 나의 하나님입니다. พระองค์ของเราและเป็นพระเจ้าของเรา 이 고백은 이 땅을 살아가는 우리 모든 사람들이 해야 할 고백입니다. คำสารภาพของโทมัสนี้นะคะควรเป็นคำสารภาพของเราทุกคนนะคะ 예수님을 하나님으로 고백하는 것입니다. เป็นการสารภาพว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า 이때 예수님이 이렇게 말씀하셨습니다. และในตรงนั้นพระเยซูตรัสกับเขา 너는 나를 본고로 믿느냐? 보지 못하고 믿는 자들은 복이 있어. 이렇게 말씀하셨습니다. เห็นเราแล้วเชื่อเราหรอถ้าเป็นคนที่ไม่ได้เห็นแต่ว่าเชื่อเขาจะได้เป็นสุข 태국교회 성도들에게 묻겠습니다. อยากจะถามพี่น้องสมาชิกในคริสตจักร 주님이 ไทย 말씀하신 보지 못하고 믿는 자들은 누구를 말할까요? ดังนั้นที่พระเยซูบอกว่าผู้ที่ไม่ได้เห็นเราแต่ว่าเชื่อพระเยซูนั้นหมายถึงใครครับ 너는 나를 본고로 믿느냐? 보지 못하고 믿는 자들은 복이 있어 했는데 그 복이 있는 자들은 보지 못하고 믿는 자들은 누구를 말할까요? พระเยซูบอกกับโทมัสว่าเพราะเห็นเราก็เลยเจ้าจึงเชื่อเราหรอแต่ว่าคนที่ไม่ได้เห็นแล้วก็เชื่อเขาจะได้รับพระพรดังนั้นพวกเขาจะเป็นใครคะ 주님이 다시 오실 약속과 더불어 하늘을 승천하면서 우리에게 남겨주신 기록된 말씀을 보고 믿는 자들입니다. อันนั้นหมายความว่าคนที่เชื่อพระเยซูผ่านทางพระวจนะของพระเจ้านะคะ 아멘. 말씀 중심의 신앙은 기독교 신앙의 근본입니다. 아멘. ก็ความเชื่อในพระศาสนาคริสต์นะคะต้องให้ศูนย์กลางเป็นพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 떠난 신앙은 기독교 신앙이 아닙니다. ถ้าไม่ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นศูนย์กลางนะคะอันนั้นไม่ใช่ความเชื่อในศาสนาคริสต์ 도마는 부활하신 예수님을 보면서 나의 주시며 나의 하나님입니다 고백했습니다. เมื่อโทมัสเห็นพระเยซูที่ตายแล้วฟื้นขึ้นเขาสารภาพว่าเป็นพระองค์และเป็นพระเจ้า 우리는 도마처럼 예수님의 실체를 볼 수가 없습니다. แต่เราไม่สามารถเห็นพระเยซูได้นะคะ 우리도 그 고백이 있어야 합니다. แต่ว่าเราควรมีคำสารภาพนี้เหมือนกัน 무엇을 보면서 고백합니까? ดังนั้นเราต้องเห็นอะไรแล้วก็สารภาพแบบนี้ครับ 기록된 말씀입니다. เป็นพระวจนะของพระเจ้านะคะ 말씀 안에서 하나님을 만나고 เราต้องพบกับพระองค์ในพระวจนะของพระเจ้า 말씀 안에서 구원을 받고 แ
และได้รับความเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า 말씀을 의지하여 살아가는 것입니다. และดำเนินชีวิตโดยที่พึ่งพาพระวจนะของพระเจ้านะคะ 이 말씀의 완전성을 인정해야 우리는 말씀 앞에서 나를 내려놓는 것이 됩니다. เราต้องยอมรับความสมบูรณ์แบบของพระวจนะของพระเจ้าจะได้วางชีวิตของเราต่อหน้าพระคำของพระเจ้าได้ 말씀의 완전성과 더불어 명심해야 할 것은 แล้วมีอีกอย่างหนึง 인간의 불완전성입니다. แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องจดจำคือพระวจนะของพระเจ้าสมบูรณ์แบบแต่ว่ามนุษย์เราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ 이 땅 살아가는 모든 사람들은 그가 아무리 대단해도 완전한 사람은 없습니다. ผู้ที่อยู่บนโลกนี้ถึงแม้ว่าเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากขนาดไหนก็ตามไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 모두가 죄인이기 때문입니다. เพราะทุกคนเป็นคนบาป 그래서 말씀은 완전하지만 내 생각, 내 판단은 완전하지 않습니다. ดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าสมบูรณ์แบบแต่ว่าการความคิดหรือการตัดสินใจของเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะคะ 내 생각, 내 판단, 내 결정이 완전하지 않음을 지나고 나서야 합니다. เมื่อเราผ่านไปแล้วเราได้รู้ว่าการตัดสินใจความคิดหรือความคิดของเราทั้งหมดนั้นไม่ได้สมบูรณ์แบบ 그때는 내 생각이 맞는 줄 알았는데 ตรงนั้นคิดว่าที่เราคิดมันถูกนะ 그때는 내 판단이 맞는 줄 알았는데 ตรงนั้นคิดว่าที่เราตัดสินใจถูกต้องแล้วนะ 지나고 보니까 실수투성입니다. แต่เมื่อผ่านไปแล้วเรารู้ว่ามีการผิดพลาด 내 생각, 내 판단, 내 결정이 완전하지 않다는 가장 큰 증거가 어디에 있습니까? แล้วมีหลักฐานที่ชัดเจนมากที่บอกได้ว่าการตัดสินใจของเราหรือความคิดของเราไม่สมบูรณ์แบบคืออะไรครับ 배우자를 보면 เป็นคู่ครองของเรานะครับ 통역이 잘 안 될 줄 알았습니다. จริงๆเป็นคำที่เป็นโมเมนต์ที่ทุกคนต้องหัวเราะนะคะเมื่อเราเห็นคู่ครองของเราแล้วเรารู้ได้ว่าเรามีการผิดพลาดในการตัดสินใจ 여러분은 배우자하고 살고 싶어서 살아요? 안 살면 안 되니까 ทุก 살아요. คนที่อยู่ที่นี่รักคู่ครองของตัวเองมากก็เลยอยู่ด้วยกันไหมครับ หรือว่ามันลอกกันไม่ได้ก็เลยอยู่ด้วยกันไปก่อนอย่างนี้ไหมครับ 혹시 살고 싶어서 사는 사람이 있는가? ที่นี่มีใครที่อยู่ด้วยกันเพราะว่ารักมากไหมครับ 지금도 배우자가 좋아서 살고 싶어서 산다고 하는 사람만 한번 아멘 한번 해보세요. ถ้าที่นี่มีคนที่รู้สึกว่ารักภรรยามากรักสามีมากก็เลยอยู่ด้วยกันนะขออาเมนหน่อยครับ 이런 사람을 한국에서 미친놈이라고 해요. ที่เกาหลีเราเรียกคนแบบนี้ว่าบ้านครับ 더 중요한 게 있습니다. มีสิ่งที่สำคัญกว่า 당시의 배우자를 선택했으니 완전하지 않았다고 생각하는 지금 생각도 완전하지 않다는 것입니다. การที่เราคิดว่าการที่เราตัดสินใจแต่งงานกับคนนี้ไม่ถูกต้องความคิดนั้นเองก็ไม่สมบูรณ์เหมือนกัน 그래서 끊임없이 나를 내려놓는 것입니다. ดังนั้นเราควรจะวางตัวเองลงเรื่อย 하나님과의 관계는 믿음으로 지킵니다. ๆเราต้องรักษาความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยความเชื่อนะครับ 자녀와의 관계는 용서로 지킨다 합니다. แล้วเราบอกว่ารักษาความสัมพันธ์กับลูกด้วยการให้อภัย 우정, 친구와의 관계는 신뢰를 지킨다 합니다. 신뢰. การรักษาความสัมพันธ์กับเพื่อนนะครับเรารักษาด้วยความไว้วางใจ 배우자와의 관계는 내려놓음으로 지키는 것이다. 이렇게 แล้ว 말합니다. การรักษาความสัมพันธ์กับคู่ครองของตัวเองนะครับด้วยการวางตัวเองลง 어찌 배우자와의 관계뿐이겠습니까? อาจจะไม่ใช่เฉพาะความสัมพันธ์กับคู่ครองเท่านั้นนะครับ 우리가 내 생각을 내려놓고 왜 말씀에 반응해야 하는가? ทำไมเราต้องวางความคิดของตัวเองแล้วก็ตอบสนองด้วยพระวจนะของพระเจ้าเท่านั้น 오늘 설교하게 될 열왕기상 17장 8절에서 16절에서 그 답을 찾아보려고 합니다. เราอยากจะหาคำตอบจาก 한번 หนึ่งพง 읽어주시죠. กษัตริย์บทที่ 17 ข้อที่ 8 ถึง 16 นะคะก็ให้เราอ่านด้วยกันได้ไหมคะ1 2 한 3 목소리로 한번 읽어볼까요? แล้วพระวจนะของพระยาเวมายังเยโฮวาจงลุกขึ้นไปยังเมืองเซเรฟาสซึ่งขึ้นกลางเมืองเสาไตสุและอาศัยอยู่นั้นที่ นี่ แน่ แน่เราได้สั่งอิงไม่คนอื่นที่หน้า
นี่เองอีกไม่พอหนึ่งที่น่ากำลังเก็บฟืน ท่านจึงเรียกนางว่าขอเอาน้ำใส่ภาชนะมาให้ฉันสักหน่อย เพื่อฉันจะได้ดื่ม ขณะเมื่อนางจะไปเอาน้ำมาท่านก็เรียกนางแล้วบอกว่าขอนำขนมปังใส่มือมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่งและนางตอบว่าพระยาเวห์พระเจ้าของท่านทรงประชนอยู่เน่ฉันได้ดิฉันไม่มีขนมปังเลย มีแต่เป็นสักกำมือหนึ่งในหม้อและน้ำมันได้มาในไม้ที่ดิฉันกำลังแกะถึง2-3 อัน เพื่อจะเข้าไปที่ขนมสำหรับตัวเองและลูกชายเพื่อเราจะได้กินแล้วก็ตายแต่เอลียาบอกเขาว่าอย่ากลัวเลยจงไปทำตามที่เธอพูดแต่จงทำขนมปังก้อนเล็กให้ฉันก่อนแล้วเอามาให้ฉันภายหลังจึงทำสำหรับตัวเธอและลูกของเธอเพราะพระยาเวห์พระเจ้าของอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าในหม้อนั้นจะไม่ขาดและน้ำมันในขณะจะไม่หมดจนกว่าจะถึงวันที่พระยาเวห์ทรงฝนลงมาอย่างพื้นดินนางก็ไปตามคำของเอลียาและครอบครัวกับเอลียาก็รับประทานอยู่หลายวันแต่ในหม้อก็ไม่ขาดและน้ำมันในไหลก็ไม่หมดตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งการทำเอลียาอาเมน เก่งมากนะคะ 아까 식사하면서 주고받은 대화가 있습니다. เมื่อตอนกินข้าวเย็นนะคะ มีการสนทนาแบบนี้นะคะ 이 예배를 시작하기 전에 체육대회 운동 뭐 이걸 너무 열심히 했다고 합니다. ช่วงวัยวันนี้เรามีกีฬาสีแล้วทุกคนน่าจะเหนื่อยมาก 거의 목숨을 걸고 했기 때문에 많이 피곤하다고 합니다. เพราะว่าเล่นแบบจะสู้ตายอย่างนี้นะคะ 그래서 어쩌면 설교 시간에 좋을 수 있다고 생각합니다. ก็เลยหวังว่าช่วงเทศนาของอาจารย์อาจจะมีพี่น้องว่างนอนมากนะคะ 설교를 맡은 저에게 먼저 이해를 안 구하신 것 같습니다. 초라도 좀 봐달라고. เหมือนอธิบายสถานการณ์ให้อาจารย์ฟังอย่างนี้นะคะ 그래서 저도 도와줄 생각입니다. ก็เลยข้าพเจ้าก็เข้าใจได้นะคะ 근데 운동도 하지 않은 사람이 졸면 사람도 아닙니다. เรียกว่าแม้แต่คนที่ไม่ร่วมกีฬาสีมานั่งหลับอันนี้ให้อภัยไม่ได้นะคะ 오늘 함께 읽은 말씀은 저와 여러분들이 잘 알고 있는 사르밧과부의 말씀입니다. เรื่องที่เราอ่านด้วยกันเมื่อกี้เป็นเรื่องของอิงไม้ซาเลฟักนะคะ 어느 날 졸지에 사랑하는 남편을 하늘나라에 보낸 한 여인의 이야기입니다. ก็เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เสียสามีของตัวเอง 남편이 떠나가고 남겨진 아들과 더불어 힘겹게 삶을 엮어가던 여인의 이야기입니다. เป็นเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งที่เมื่อสามีจากไปแล้วเขาต้องอยู่กับลูกชายคนหนึ่งแล้วก็ดำเนินชีวิตแบบยากลำบากมาก 남편 없이 힘겹게 삶을 엮어가던 여인이 어느 날 모진 결심을 합니다. ก็เมื่อเขาดำเนินชีวิตแบบยากลำบากโดยที่ไม่มีสามีนะครับวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจว่า 죽자, 그만 살자, 끝내자입니다. ตายดีกว่าจบแค่นี้ดีกว่า 이 여인이 이렇게 모진 결심을 할 수밖에 없었던 이유가 있습니다. ก็มีเหตุผลที่ผู้หญิงคนนี้คงต้องตัดสินใจแบบนี้นะคะ 오늘 성경은 이렇게 말합니다. ในพระคัมภีร์ในวันนี้บอกว่า 가루통에 가루가 한 주먹 남았다고 말합니다. ในหม้อเขานะคะมีแป้งเหลือแค่กำเดียว 가루통에 가루가 한 주먹 남았다는 이야기는 어제도 배불리 먹고 그제도 배불리 먹었는데 한 주먹 남은 게 아닙니다. ที่บอกว่ามีแป้งเหลือแค่กำเดียวไม่ได้หมายความว่าเมื่อวานอิ่มมากแล้วก็เลยวันนี้เหลือแค่นี้อย่างนี้นะคะ 어쩌면 자기 목숨보다 소중한 자식을 먹이느라고 아들을 먹이느라고 자신은 굶다시피 했을 것입니다. ก็อาจจะที่ผ่านมาอิงไม่คนนี้เพื่อที่จะเลี้ยงดูแลลูกชายให้กินก่อน ผู้หญิงคนนี้อาจจะขาดสนมาอยู่ก็ได้นะ 살아보려고 몸부림을 쳤는데 어느 날 그 빈 가루통이 말없는 말을 하는
것입니다. เขาพยายามดำเนินชีวิตกับลูกชายคนนี้ให้ได้ แต่ว่าวันหนึ่งเมื่อเขาเห็นหม้อนี้นะครับ ก็เหมือนหม้อนี้กำลังบอกกับตัวเองว่า 너 아직 희망이 있니? มีความหวังอยู่เหรอ 너 아직 살 가능성이 있니? ยังเป็นไปได้อยู่เหรอที่จะดำเนินชีวิตแบบนี้ 그만 끝내. ก็จบแค่นี้ดีกว่า 이 환경에서 보여지는 들려오는 소리 앞에 이 여인이 절망하는 것입니다. ในสิ่งแวดล้อมสภาพแบบนี้นะคะผู้หญิงคนนี้ท้อใจแล้ว 이 여인이 이렇게 죽자 끝내자 모진 결심을 할 수밖에 없었던 이유는 보여지는 문제만이 아닙니다. 보이지 않는 문제도 있습니다. ผู้หญิงคนนี้ที่เขาท้อขนาดนี้นะคะไม่ใช่เพราะเหตุผลที่มองเห็นได้เท่านั้นเขามีเหตุผลที่มองไม่เห็นด้วย 가루통의 가루도 문제이지만 나라가 몇 년째 가뭄입니다. แป้งในหม้อก็เป็นปัญหานะคะแต่ว่าประเทศของเขากำลังอยู่ในกันดารมาหลายปีแล้ว 하늘문이 닫힌 가운데 몇 년 동안 비가 오지 않았다니까요. ก็ในหลายปีที่ผ่านมาฝนไม่ตก 모든 것이 메말랐죠. ก็ทุกอย่างก็แห้งแล้งไปแล้ว 사람들의 삶도 메말랐죠. และชีวิตของหลายคนก็แห้งไปแล้ว 그가 부모여도 그가 형제여도 누가 누구를 도울 수 있는 입장이 아니죠. ถึงแม้เขาเป็นแม่นะคะเขาไม่สามารถช่วยเหลือลูกของตัวเองได้ 각자 살아남아야 하는 처절한 상황이었죠. ในสถานการณ์นั้นทุกคนต้องรอดตัวเองให้ได้นะคะ 가루통에 가루가 한 주먹 남았지만 누구에게 도움을 요청할 수 있는 것이 아니었다는 이야기입니다. ถึงแม้ว่ามีแค่แป้งกำเดียวเหลืออยู่ในหม้อนะครับหมายความว่าผู้หญิงคนนี้ไม่มีใครที่จะไปขอช่วยฉัน 이 여인이 이렇게 모진 결심을 할 수밖에 없었던 이유가 또 하나 있습니다. แล้วมีเหตุผลอีกอันหนึ่งที่ผู้หญิงคนนี้ท้อขนาดนี้ 당시 당시 유대 사회는 하지만 사람으로도 알지 않았습니다. 사람 수로도 넣지 않았습니다. ในวัฒนธรรมยูเดียสมัยนั้นนะครับก็ขอโทษนะครับแต่เขามองผู้หญิงไม่เป็นคุณ 당시 유대인들의 기도에 의하면 아침에 여자로 안 태어나게 해주셔서 고맙습니다. 이런 기도까지 있을 정도입니다. คนยูเดียในสมัยนั้นนะคะแม้แต่มีคำอธิษฐานแบบนี้ด้วยนะคะขอบคุณพระเจ้าที่ไม่ให้เกิดมาเป็นผู้หญิง 여러분은 대부분 모르겠지만 우리 한국 사람들은 이 상황을 잘 이해합니다. ในประเทศไทยเป็นยังไงไม่รู้นะคะแต่ว่าสำหรับคุณเกาหลีเข้าใจสถานการณ์แบบนี้ได้ดี 현재 한국 사회는 남자 중심의 사회였기 때문입니다. เพราะเมื่อก่อนสังคมเกาหลีนะครับศูนย์กลางเป็นผู้ชาย 이렇게 자식들이 딸 자식만 있으면 어디 가서 고개도 못 듭니다. ถ้ามีแต่ลูกสาวนะครับเขาเงยหน้าต่อหน้าคนอื่นไม่ได้เลย 딸 자식만 있는 사람들은 어디 가서 모임에 가도 누가 자식 몇이요 물어볼까봐 고개를 숙이고 듣지 않으려고 합니다. ถ้ามีแต่ลูกสาวนะครับก็เมื่อไปร่วมประชุมกลัวว่ามีคนถามว่ามีลูกกี่คนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างนี้นะครับ 그러다가 이제 누가 물어봅니다. 자식이 몇이요? แล้วสมมุติมีคนถามว่ามีลูกกี่คนครับ 그때 대답하는 말이 있습니다. 못 쓸 것만 셋이라고. ดังนั้นก็มีคำพูดที่ตอบว่ามีแต่ใช้ไม่ได้3คนครับ 그 정도로 한국 사회는 남자 중심의 사회였습니다. ขนาดนี้นะคะสังคมเกาหลีเมื่อก่อนเป็นสังคมที่ให้สำคัญกับผู้ชายเท่านั้น 혼자 된 여인이 아무것도 할 수 없었던 바입니다. เป็นถ้าเราเป็นผู้หญิงอีกไม่ผู้หญิงอยู่คนเดียวไม่สามารถทำอะไรได้เลย 여러분 설교를 듣다가 한국에 대해 오해할까봐 좀 미리 변명을 해야 할 게 있습니다. แต่ข้าพเจ้ากลัวว่าทุกคนที่ฟังเข้าใจผิดเกี่ยวกับประเทศเกาหลี 지금은 시대가 바뀌었습니다. 여자 중심입니다. สมัยนี้ไม่เป็นอย่างนั้นนะคะก็ให้สำคัญกับผู้หญิงมากกว่า 자식이 아들만 있는 사람 아주 불쌍한 사람입니다. ถ้าเป็นคนที่มีแต่ลูกชายนะคะเราเรียกว่าเป็นคนที่น่าสงสารมาก 딸이 여럿 있는 사람은 아주 좋아 보입니다. แล้วถ้าเป็นคนที่มีลูกสาวหลายคนก็รู้สึกว่าดูดีอิจฉา 낮에 보니까 이렇게 우리 선교사님들 중에도 아들만 있는 불쌍한 사람들이 있더라고요. ก็เห็นว่าในมิชชันนารีผู้รับใช้บางคนก็มีแต่ลูกชายน่าสงสารมากนะคะ
힘내라 그랬습니다. ขอสู้ๆนะคะ 계속 나타보면 딸도 나올 것이라고. ถ้าโทษเรื่อยๆอาจจะได้ลูกสาวก็ได้นะ 요즘에는 딸이 대세입니다. เพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างให้สำคัญกับผู้หญิง 당시 유대 사회 남자 중심의 사회. แต่ในสมัยของผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นวัฒนธรรมที่ให้สำคัญกับผู้ชาย 혼자 된 여인이 무엇을 해서 먹고 살까? ผู้หญิงอินไม่คนนี้เขาต้องทำอะไรเพื่อที่จะมีอะไรกิน 더 심각한 문제가 있습니다. มีปัญหาที่หนักกว่านี้นะครับ 어려워서 빚을 얻어다 썼는데 대때에 갚지 못하면 목숨보다 소중한 아들을 노예로 보내야 합니다. ในสมัยนั้นถ้าเขามีหนี้นะครับ แล้วก็ชำระหนี้ไม่ได้ถ้านั้นต้องส่งลูกให้ไปเป็นเฉลย ให้ไปเป็นทาสนะครับ 이 처절한 상황 속에서 이 여인이 죽자 끝내자 그만 살자 결심한 것입니다. ในสภาพแบบนี้ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจว่าตายก็ดีกว่า 태국교회 성도들에게 묻겠습니다. ก็อยากจะถามพี่น้องที่ประเทศไทยนะคะ 이 여인 자살하겠다는 것인데 오늘날로 말하면 이 여인은 교회를 다니는 여인일까요? 다니지 않는 여인일까요? ผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจเหมือนจะฆ่าตัวตายกับลูกใช่ไหมครับคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไปโบสถ์ไหมครับ 어떻게 생각하세요? คิดว่าอย่างไรครับผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไปโบสถ์ประจำไหม 이 여인은 교회를 다니는 여인입니다. ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่ไปโบสถ์นะคะ 어떻게 알죠? รู้ได้อย่างไร 엘리야 목사님을 알아보고 엘리야 목사님에게 순종하는 거 보니까 교회를 다니는 여인입니다. เพราะเขาต้อนรับเอลียาแล้วก็ช่วยเอลียาใช่ไหมคะแสดงว่าเขารู้จักแล้วก็เชื่อฟังเขาเป็นคนที่ไปโบสถ์ 그렇다면 이 여인이 삶이 이 지경 되기까지 기도는 안 해봤겠습니까? ดังนั้นจนถึงเป็นสภาพแบบนี้ผู้หญิงคนนี้จะไม่เคยอธิษฐานไหมคะ 하나님 우리 좀 도와주세요. 울부짖어 보지는 않았겠습니까? พระเจ้าช่วยเราหน่อยเขาจะไม่อธิษฐานจนร้องไห้หรอครับ 그런데 이 여인이 어느 날부터인가 마음을 탔습니다. แต่ผู้หญิงคนนี้ตั้งแต่สักวันหนึ่งปิดใจกับพระเจ้า 그 하나님이 내 하나님으로 느껴지지 않는 것입니다. เพราะเขาสัมผัสไม่ได้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าของตัวเอง 하늘이신 하나님을 부인하는 것은 아닙니다. เขาคงไม่ปฏิเสธว่าไม่มีพระเจ้า 근데 그 하나님이 내 하나님으로 느껴지지 않습니다. แต่สัมผัสไม่ได้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าของตัวเอง 성경 속에 아브라함과 이삭과 야곱의 하나님이 인정합니다. ก็ยอมรับว่าในพระคัมภีร์พระเจ้าแห่งอับราฮัมอิสากและก็ยาโคบ 근데 그 처절한 상황 속에서 내 하나님으로 느껴지지 않는 것입니다. แต่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากๆผู้หญิงคนนี้สัมผัสไม่ได้ว่าพระเจ้านั้นเป็นพระเจ้าของตัวเอง 목사님이 강단에서 설교하십니다. 하나님은 이런 분이라고 부인하는 것이 아닙니다. 인정합니다. 그런데 그 하나님이 내 하나님은 아닌 것 같습니다. สบเทศนาบนข้างหน้าว่าพระเจ้าของเราเป็นแบบนี้แต่เมื่อฟังอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแล้วสัมผัสไม่ได้ว่านั่นคือพระเจ้าของเรา 누군가가 하나님을 만났다고 누군가가 복을 받았다고 간증을 하면 은혜를 받는 것이 아니라 상처를 받습니다. เมื่อมีคนแบ่งปันคำพยานชีวิตว่าได้รับพระพรแบบนี้พระเจ้าทำงานแบบนี้ไม่ใช่ว่าคนนี้จะได้รับพระคุณนะคะแต่ว่าเขารู้สึกเจ็บใจแล้วก็บาดแผล 하나님 나는 왜요? พระเจ้าและฉันล่ะ 우리 복음적 그리스도인의 특징이 있습니다. ก็เราคริสเตียนนะคะก็มีลักษณะพิเศษ 아무리 어려워도 하나님이 느껴지면 삽니다. ถึงแม้ว่าอยู่ในยากลำบากขนาดไหนก็ตามถ้าเราสัมผัสพระเจ้าได้เราอยู่ได้นะคะ 아무리 풍부해도 하나님이 느껴지지 않으면 지옥입니다. ถึงแม้ว่ามีเยอะมากสมบูรณ์ขนาดไหนก็ตามถ้าเราสัมผัสพระเจ้าไม่ได้นั่นคืออยู่ในนรก 태국교회 성도들을 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องสมาชิกคริสตจักรในประเทศไทยนะคะ 평생에 사는 날 동안 임마누엘 하나님의 은혜를 느끼며 살 수 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรว่าทั้งชีวิตขอให้สัมผัสพระเจ้าอิมมานูเอลได้ 그 하나님 안에서 성령으로 충만하기를 주님의 이름으로 축복합니다. ได้พระเจ้าขอให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะขอพระเจ้าอวยพรอย่างนี้นะคะ 사르밧 여인은 하나님이 느껴지지 않았습니다. อิงซาเรฟัตคนนี้เขาสัมผัสพระเจ้าไม่ได้ 죽자 끝내자 모진 결심을 했습니다. ตายดีกว่าเขาตัดสินใจอย่างนี้นะคะ 오늘 말씀에 보면 이 여인이 나뭇가지를 하늘 줍고 있습니다. ถ้าดูพระคัมภีร์ในวันนี้นะคะเขากำลังเก็บพื้นไม้นะคะ
나뭇가지 주워서 불 피워 떡 만들어 먹고 죽겠다는 것입니다. เหตุผลนั้นคือเขาจะปิ้งขนมปังก้อนสุดท้ายกินแล้วก็จะตาย 그런데 그 기가 막힌 현장에 엘리야가 나타났습니다. แต่ในตรงนั้นนะคะเอลียาก็เข้ามา 나뭇가지 주워 불 피워 떡 만들어 먹고 죽겠다고 하늘 나뭇가지를 죽고 있는 그 기가 막힌 현장에 엘리야가 나타났다는 것입니다. ช่วงเวลาที่ผู้หญิงคนนี้กำลังเก็บไม้เพื่อที่จะทำขนมปังกินแล้วก็จะรอตายนะคะเอลียาก็เข้ามาตรงนั้น 이 기가 막힌 현장에 엘리야가 어떻게 나타났습니까? เอลียาสามารถไปตรงนั้นในเวลานั้นได้อย่างไรครับ 저를 그렇게 멍하니 보면 안 나오고 8절 9절을 보면 나옵니다. ให้เราอ่านข้อที่8กับข้อที่9นะคะ 8절 9절 한번 읽어보겠습니다. ขอให้เรา 8절 อ่าน 9절 여기 한번 읽어주세요. 8 8절 กับ 9절 9ด้วยกัน เป็ด ค่ะ เก้า 8กับ9 8절 9절 เป็ดเก้า 8 9ค่ะ8 9 한번 읽어보겠습니다. 8절 9절 1 2 3 แล้วพระวจนะของพระยาเวบอกว่าจงลุกขึ้นไปยังเมืองเซเรฟัสซึ่งเป็นกลางเมืองไซโลนและอาศัยอยู่ที่นั่นนี่แน่เราได้ตั้งอีกไม่คนหนึ่งที่นั่นให้เลี้ยงเจ้า 지금 읽은 말씀에서 보여지는 것이 무엇입니까? จากพระคำที่อ่านเมื่อกี้ก็ได้เข้าใจว่าอย่างไรครับ 엘리야가 온 것이 아니라 하나님이 보내신 것입니다. ไม่ใช่ว่าเอลียามาเองนะคะพระเจ้าให้เขาไป 나라가 면접제 가뭄인 가운데 하나님께서는 엘리야를 산속 그리시네가에 불러 오셨습니다. ในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังอยู่ในกันดารฝนไม่ตกหลายปีแล้ว พระเจ้าก็นำให้เอลียาไปอยู่ใกล้ๆลำธารเครีตนะคะ 하나님은 새 한 마리를 통해서 엘리야에게 먹을 걸 공급하면서 위대한 영적 전쟁을 준비합니다. แล้วพันธังดุกตัวหนึ่งนะคะ พระเจ้าก็ส่งประทานอาหารให้กับเอลียาและให้เขาเตรียมตัวเพื่อที่จะมีสงครามไฟวิญญาณต่อไป 거대한 세력 바알과 아세라 전지자 850명과 싸울 영적 전쟁을 준비하는 것입니다. ให้เขาเตรียมตัวที่จะมีการสงครามไฟวิญญาณกับผู้นำผู้เผยพระวจนะของปาอาลและอัชรา 내일을 아시고 섭리하시는 하나님은 그 거대한 영적 전쟁을 앞두고 엘리야의 영성을 하나하나 다져 성장시키고 있는 중입니다. เพื่อที่จะเข้าสู่โลกไฟวิญญาณแบบนี้นะคะ พระเจ้าก็กำลังเลี้ยงดูเอลียาและอบรมเขาอยู่ 오늘 이 태국교회 지도자들을 하나님이 그런 방식으로 축복하셨으면 좋겠습니다. ขอพระเจ้าอวยพรผู้รับใช้ในประเทศไทยให้โตโตขึ้นแบบนี้นะคะ 태국교회를 향한 거대한 하나님의 섭리 가운데 누구 한 사람을 키우는 것입니다. ก็ในแผนการของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงสร้างผู้รับใช้ไปเรื่อย 최악의 상황과 맞서 싸워 승리해야 할 하나님의 사람을 키워내는 것입니다. ๆ ถึงแม้ว่าจะมีสถานการณ์ที่ยากลำบากและแย่มากๆก็ตาม ขอให้เป็นผู้รับใช้ที่สามารถสู้ได้ 태국교회 성도들이요 이번 수련회 기간에 주여 나를 사용하시옵소서 크게 외칠 수 있는 복된 은혜가 있기를 축복합니다. ขอพระเจ้าอวยพรให้พี่น้องทุกท่านในค่ายครั้งนี้สารภาพได้ว่าพระเจ้าขอใช้เราเอง 하나님이 엘리야를 부르십니다. พระเจ้ากำลังเรียกเอลียา 엘리야야 빨리 사르밧으로 가라. แล้วให้ไปที่ซาเลฟัส 내가 지금까지는 새 한 마리를 통해서 너에게 먹을 걸 공급했지만 이제 사르밧으로 가라. 이제 그 여인을 통해 너에게 먹을 걸 공급하겠다. ก่อนหน้านี้เราใช้นกตัวหนึ่งเลี้ยงดูเจ้าแล้วแต่ว่าหลังจากนี้ไปที่ซาเลฟัสแล้วเราจะใช้อิงไม้คนหนึ่งเลี้ยงดูเจ้า 저는 여러분에게 이 말씀의 깊이를 좀 볼 수 있으면 좋겠다 싶습니다. ก็ปรารถนาว่าอยากให้ทุกท่านได้ใคร่ครวญพระคำนี้ให้ลึกนะคะ 저는 오랜 날 동안 설교자로 살았습니다. ก็ในชีวิตของข้าพเจ้าอยู่เป็นผู้เทศนามาระยะนานนะคะ 선교사님 말씀대로 은퇴를 하고도 많은 곳에 설교를 하러 다닙니다. อย่างที่อาจารย์คิมเป็นปันนะครับหลังจากเกษียณก็ไปเทศนาอยู่หลายๆที่ 그 오랜 날 동안 설교를 몇 번이나 했을까 생각을 해봅니다. ก็ข้าพเจ้าเองก็ลองนับดูว่าได้เทศนามากี่รอบแล้ว 그래서 이제 누군가에게 질문을 받는다면 목사님 그 많은 설교 중에 어떤 설교가 제일 좋았어요 질문하면 대답을 못할 것 같습니다. ก็เลยถ้ามีคนถามว่าใน
ในการแบ่งปันพระคำของพระเจ้าของอาจารย์ที่ผ่านมาโลกไหนเป็นโลกที่ดีที่สุดครับอย่างนั้นคิดว่าข้าพเจ้าจะตอบไม่ได้ 설교 중에 제일 좋은 설교는 대답을 못하겠지만 설교했던 설교 제목 중에 가장 좋은 제목은 말씀드릴 수 있을 것 같습니다. ก็บอกไม่ได้ว่าคำเทศนาไหนเป็นคำเทศนาที่ดีที่สุดแต่ว่าสามารถตอบได้ว่าหัวข้อเทศนาอันไหนเป็นหัวข้อที่ดีที่สุด 이건 제 이야기가 아니라 선교사님 이야기입니다. อันนี้ไม่ใช่ข้าพเจ้าพูดเองนะคะมีมิชชันนารีผู้รับใช้คนหนึ่งได้บอก 선교사님 한 분이 우리 교회 예배 드리러 와서 주보를 보고 깜짝 놀라서 저에게 찾아왔습니다. มีมิชชันนารีคนหนึ่งนะคะมาเยี่ยมคริสตจักรแล้วก็เห็นสุติบัติแล้วก็มาหานะคะ 목사님 오늘은 설교 들을 것도 없습니다. 설교 제목 보고 은혜를 받았습니다 하는 겁니다. อาจารย์ครับคิดว่าวันนี้ไม่ต้องฟังเลยแค่ดูหัวข้อเทศนาวันนี้ผมก็ได้รับพระคุณแล้ว 제가 평생에 사는 동안 가장 멋진 설교 제목을 보았다는 것입니다. เป็นหัวข้อเทศนาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในชีวิตของเขา 그 설교 제목을 말씀드리겠습니다. นั่นคือ 예수 안에 예수입니다. พระเยซูในพระเยซู 아멘. 보이는 예수 안에 보이지 않는 그리스도 예수입니다. 아멘. ในพระเยซูที่มองเห็นพระเยซูที่มองไม่เห็นในพระเยซูที่มองเห็นนะคะ 믿음이 아니어도 은혜가 아니어도 누구나 볼 수 있는 나사렛 예수 안에 믿음이어야 은혜여야 볼 수 있는 그리스도 예수입니다. ถึงแม้ว่าไม่มีความเชื่อก็ตามเรารู้จักพระเยซูได้ยินชื่อพระเยซูได้แต่ใต้นั้นนะคะมีพระเยซูที่ถึงแม้ว่าพระเยซูที่ต้องมีความเชื่อหรือต้องมีพระคุณถึงจะเห็นพระเยซูได้ 그래서 세례요한이 그랬던 것처럼 우리는 눈에 보이는 예수가 아니라 보이지 않는 예수, 은혜로 믿음으로 볼 수 있는 그 예수를 만나야 하는데 태국교회 성도들이 이번 수련회 기간에 모두가 만나고 확인합시다. ดังนั้นเราควรจะพบพระเยซูที่มองไม่เห็นหมายถึงพระเยซูในทั่วโลกหลายคนรู้จักชื่อนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะไม่ใช่ว่ารู้จักเพราะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะขอให้เราได้พบกับพระเยซูด้วยพระคุณและก็ความเชื่อของเรานะคะ 한번 따라서 합시다. 예수 안에 예수. ขอพูดตามนะครับพระเยซูไหนพระเยซู 파예수 나의 파예수. 똑같습니다. 예수 안에 예수, 말씀 안에 말씀입니다. แล้วเหมือนกันนะครับพระวจนะไหนพระวจนะ 이 성경 말씀에 그렇잖아, 나의 깊이가 그렇잖아. 들어요. ก็พระวจนะของเรานะคะมีความลึกนะครับ 보이는 예수, 믿음이 아니어도 은혜가 아니어도 누구나 볼 수 있는 예수 안에 믿음이어야 볼 수 있는 예수가 있듯이 말씀에도 누구나 볼 수 있는 말씀 안에 믿음이어야 은혜여야 볼 수 있는 말씀이 담겨 있습니다. เหมือนที่พูดถึงพระเยซูเมื่อกี้ใช่ไหมคะพระวจนะของพระเจ้าก็เหมือนกันค่ะใครๆก็หยิบพระคัมภีร์มาอ่านได้แต่ว่าในนั้นมีพระวจนะที่ต้องมีความเชื่อในพระคุณเท่านั้นถึงจะเข้าใจความหมายลึกซึ้งได้ 아멘. 그래서 교회 지도자들은 말씀에 눈을 열어달라고 말씀의 깊이에 잠기게 해달라고 사모하며 기도해야 됩니다. ดังนั้นพระใช้ทุกท่านนะครับขออธิษฐานกับพระเจ้าว่าขอให้มีใจปรารถนาที่จะได้มองเห็นพระวจนะของพระเจ้าที่ลึกซึ้งนะคะ 예수를 믿지 않는 대학 교수가 읽어도 되는 말씀이 있지만 믿음이 아니면 은혜가 아니면 볼 수 없는 말씀이 있는 것입니다. เพราะว่ามีพระวจนะที่ถึงแม้คนที่ไม่เชื่อพระเจ้าก็มาอ่านได้แต่ว่ามีพระวจนะที่ต้องเป็นคนที่มีความเชื่อและรู้จักพระคุณถึงจะเข้าใจความหมายได้นะคะ 하나님께서 엘리야를 여인에게 보내신 목적에도 보이는 말씀과 보이지 않는 말씀이 있습니다. ในเป้าหมายที่พระเจ้าส่งเอลียาให้ไปหาอิงไม่คนนี้นะคะก็มีเป้าหมายของพระเจ้าที่ลึกซึ้งนะคะ 보여지는 말씀에서 하나님의 엘리야를 보내신 목적이 무엇입니까? ทั้งที่มองเห็นเป้าหมายที่พระเจ้าส่งเอลียาไปหาผู้หญิงคนนี้เป้าหมายที่มองเห็นง่ายๆคืออะไรครับ 내가 지금까지는 새 한 마리를 통해서 먹을 걸 공급했지만 이제 여인을 통해서 먹을 걸 공급하겠다는 것입니다. ก่อนหน้านี้พันทางนกตัวหนึ่งเลี้ยงดูแลเจ้าแล้วแต่ต่อไปนั้นจะใช้ผู้หญิงคนนี้เลี้ยงดูแลเจ้านะ 여기서 우리는 의문을 가져봅니다. แต่ในนี้นะคะเราก็จะมีคำถาม
진짜 엘리야를 먹이는 것만이 목적이면 이렇게 가난한 가정에 보냈을까 싶은 것입니다. ถ้ามีเป้าหมายอันนี้อย่างเดียวนะคะจะให้เอลียาไปหาผู้หญิงคนนี้ทำไม 한 끼밖에 없어. 먹고 죽겠다고 하는 가정에 하나님의 엘리야를 보내셨을 리가 없습니다. เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ตอนนี้มีเป้งกำเดียวเหลือจะกินแล้วก็รอตายใช่ไหมครับ 더 부자의 가정에 보내도 됩니다. ทำไมไม่ส่งไปหาคนที่รวยๆหรอครับ 아니 이미 하나님은 당신의 종은 새 한 마리를 통해서라도 먹을 걸 공급하시는 분임을 증명하셨습니다. หรือพระเจ้านะคะก่อนหน้านั้นแค่ใช้นกกาตัวหนึ่งพระเจ้าก็เลี้ยงดูแลเขามาอยู่แล้วทำไมต้องส่งไปหาผู้หญิงคนนี้ 그렇다면 하나님이 이 엘리야를 이 여인에게 보내신 진짜 이유는 따로 있습니다. ดังนั้นเหตุผลที่พระเจ้าส่งเอลียาไปหาผู้หญิงคนนี้ก็มีอีกเหตุผลหนึ่ง 보여지는 부분은 여인을 통해서 먹을 걸 공급하지만 진짜 보내신 이유는 여인을 살리기 위해서 보내신 것입니다. เป้าหมายที่มองเห็นคือเพื่อที่จะให้เอลียามีอะไรกินให้ผู้หญิงคนนี้เลี้ยงดูแลเขาแต่เป้าหมายที่ลึกซึ้งที่ซ่อนไว้นั้นคือพระเจ้าอยากให้ผู้หญิงคนนี้ได้รับความรอด 이것이 하나님이 당신의 종들을 보내시는 이유입니다. อันนี้คือเหตุผลที่พระเจ้าทรงให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าไปนะคะ 오늘 또 선교사님 통해서 태국 목사님들의 소개를 받았습니다. วันนี้ทางอาจารย์คิมก็ได้รับการแนะนำเกี่ยวกับผู้รับใช้หลายท่านที่นี่นะคะ 뭐 80km 정도 떨어진 지역에서 오신 목사님 บางคนก็มาจากห่างไกลประมาณ80 กิโล 각자 보냄을 받았습니다. ก็แต่ละคนถูกส่งไปที่นั่นใช่ไหมคะ 하나님이 당신의 송을 보내시는 이유는 무엇입니까? พระเจ้าทำไมถึงให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าไปที่นู่นหรอครับ 잘 먹고 잘 살으라 보내신 것이 아닙니다. ไม่ใช่ว่าเพราะให้อยู่ดีกินดีนะครับ 진짜 보내신 이유는 살리기 위해서입니다. เหตุผลจริงๆนั้นคือเพื่อที่จะให้สร้างและให้ได้รับความรอดนะคะ 선교사님을 일찍이 이 공편에 보내신 이유가 무엇입니까? ทำไมพระเจ้าให้อาจารย์คิมมาอยู่ที่นี่นะครับ 살려야 될 영혼이 있기 때문입니다. เพราะว่ามีวิญญาณที่ต้องสร้าง 저는 교회를 37년 전에 개척했습니다. ข้าพเจ้าได้บุกเบิกคริสตจักรตั้งแต่เมื่อ 37 ปีก่อน 하나님이 교회를 시작하게 하신 이유가 무엇입니까? เหตุผลที่พระเจ้าให้ล้อมคริสตจักรเพราะอะไรครับ 살려야 될 영혼이 있기 เพราะว่า 때문입니다. มีวิญญาณที่อยากให้ได้รับความรอด 우리가 이렇게 수련회를 하는 이유가 무엇입니까? เราทำไมต้องมีค่ายแบบนี้ครับ 누군가는 은혜를 받겠지만 이 모임을 통해서 포기했던 영혼이, 좌절했던 영혼이 살아나야 하는 것입니다. ก็บางคนอาจจะได้รับพระคุณใช่ไหมครับ แต่บางคนที่นี่ที่ท้อคิดว่าจะตายดีกว่า เขาจะได้รื้อฟื้น 하나님은 여인을 보고 계셨던 것입니다. พระเจ้ากำลังจ้องมองผู้หญิงคนนี้อยู่ 당신의 뜻과 섭리 가운데 남편이 죽을 때 그 어려울 때까지 하나님의 뜻과 섭리 가운데 보고 계셨던 것입니다. พระเจ้าจ้องมองผู้หญิงคนนี้อยู่ถึงแม้ว่าเขาเสียสามีไปแล้วก็สถานการณ์เขายากลำบาก 그런데 이 여인이 죽겠다고 하자 하나님이 먼저 움직이신 것입니다. แต่เมื่อผู้หญิงคนนี้ตัดสินใจว่าจะตายแล้วพระเจ้าก็ทำงาน 여인아 너 죽으면 안 돼. อย่าตายนะ 너 끝내면 안 돼. อย่าจบลงแบบนี้ 내가 นะ 너를 향한 뜻과 섭리가 있어. เพราะเรามีแผนการสำหรับเจ้า 당신의 종을 보내 살리고자 하시는 줄로 믿습니다. เชื่อว่าพระเจ้าส่งประทานผู้รับใช้ของพระเจ้าให้ไปเพื่อที่จะสร้างชีวิตใหม่และได้รับความรอด 저는 종종 이런 모임에 이렇게 보냄을 받고 납니다. ข้าพเจ้าได้ร่วมกับค่ายหรือประชุมแบบนี้บ่อยนะครับ 그때마다 기도하는 게 있습니다. แต่ทุกๆครั้งอธิษฐานแบบนี้ 하나님 저를 왜 콩캔에 보내셨어요? ทำไมพระเจ้าให้ข้าพเจ้าได้มาที่ขอนแก่น 그 보내신 목적을 저로 하여금 깨닫게 하사 보람을 담아달라고 그렇게 기도합니다. ขอให้ข้าพเจ้าเข้าใจว่าพระเจ้าส่งมาที่นี่เพราะอะไร 놀라우신 하나님의 은혜가 이곳에 함께했으면 좋겠습니다. ก็คาดหวังว่าขอให้พระคุณอย่างอัศจรรย์ของพระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นี่นะครับ 수련의 기간 동안 메시지를 듣는 동안 여러분 모두가 살아나는 역사가 있기를 축복합니다. ในช่วงค่ายและในขณะที่ฟังพระคำของพระเจ้าขอให้เราได้รักซึ่งกันและกัน 하나님이 보여지고 느껴지고 만져지는 듯 하나님에 대한 회복이 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. และขอให้มีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กับพระเจ้าเหมือนได้พบพระองค์ใหม่
살리기 위해서 보내신 것입니다. พระเจ้าส่งเอลียาเพราะอะไรครับเพื่อที่จะให้รอดนะครับ 기가 막힌 현장에 기가 막힌 심정으로 나뭇가지를 짚고 있는 곁에 엘리야가 나타났다 했습니다. สำหรับผู้หญิงคนนี้ที่กำลังเก็บไม้ด้วยใจที่เสียใจเอลียาเข้าไปหาเขา 기가 막힌 심정으로 나뭇가지를 짚고 있는 여인에게 엘리야가 이야기합니다. 여인아 부렁대로 떠와라. เอลียาบอกกับเขาว่าขอเอาน้ำมาให้กินหน่อย 기가 막힌 심정으로 나뭇가지를 짚고 있는데 어떤 남자가 물떡을 해요. ด้วยใจที่เสียใจมากๆเขากำลังเก็บไม้อยู่ใช่ไหมคะแต่ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเอาน้ำมาให้กินหน่อยครับ 놀라서 쳐다보니까 엘리야 목사님이에요. ก็มองแล้วโอ้เป็นเอลียา 말없이 물들어 가요. ก็เลยผู้หญิงคนนี้ก็ไปเอาน้ำนะครับ 다른 사람 같으면 뺨을 한 대 맞았을 것입니다. 누가 또 다 퍼먹어 있는. ถ้าไม่ใช่เอลียาแล้วเป็นคนหนึ่งนะคะอาจจะตกหน้าแล้ว 물은 쉬었겠습니까? 물은 쉬었겠습니까? 나라가 몇 년째 가뭄인데. เพราะว่าประเทศนั้นอยู่ในสถานการณ์ที่ฝนไม่ตกหลายปีใช่ไหมคะการเตรียมน้ำมาให้กินก็ง่ายๆนะคะ 엘리야 목사님 말씀에 순종하여 물들어 가는데 다시 엘리야가 부릅니다. แต่เขาเชื่อฟังไปเอาน้ำแต่เอลียาก็เรียกอีกทีนะ 여인아 물 떠올 때 내가 지금 산에서 내려오느라고 엄청 배가 고픈데 물 떠올 때 물만 가져오지 말고 떡도 좀 한 그릇 만들어 가지고 와라 그렇게 이야기합니다. บอกกับนางว่าขอนำขนมปังใส่มือมาให้ฉันสักหน่อยหนึ่ง 떡도 좀 만들어 가져오라 이 소리에 여인이 너무너무 놀랍니다. เมื่อเอลียาบอกว่าทำขนมปังมาให้หน่อยผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจนะคะ 물들어 가던 여인이 떡도 가져오라는 소리에 엘리야에게 와서 있는 대로 막 쏟아 붓습니다. ในขณะที่กำลังในเวลาที่กำลังจะไปเอาน้ำได้ยินว่าเอาขนมปังมาให้ด้วยหน่อยเขาก็พูดนะคะ 엘리야 목사님 어디 갔다 이제 오셨어요? คุณไปไหนมา 우리 남편 죽었을 때 어디 있었어요? เมื่อสามีดิฉันเสียชีวิตคุณอยู่ที่ไหน 우리 집 사정 아세요? รู้จักสถานการณ์ชีวิตของเราไหม 통에 가루 한 주먹 남았어요. ในหม้อเรามีแป้งกำเดียวเหลืออยู่นะ 그거 먹고 죽으려고 지금 나뭇가지 죽고 있었어요. ฉันจะทำขนมปังก้อนสุดท้ายกินแล้วก็จะตายนะ 근데 그 가루 한 주먹 남은 거 떡 만들어 갖고 오라는 게 말이 돼요? แต่ตัวนี้ให้ฉันทำขนมปังมาให้กินก่อนได้อย่างไร 그리고 있는 대로 원망하며 퍼붓습니다. แล้วผู้หญิงคนนี้ก็พูดสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วยใจที่กล่าวโทษนะคะ 그 소리를 다 듣던 엘리야가 이야기합니다. และเมื่อเอลียาฟังทั้งหมดนี้แล้ว 이게 태국말로 표현이 될지 모르겠는데 이렇게 말합니다. 그대로 그래도 가져와. แต่ก็เอามานะ 이게 좀 느낌이 좀 그런데 하여튼 뭐 주님이 깨닫게 할 걸로 믿고 가져오라고 이야기합니다. แต่ก็เอามาให้ก่อน 저는 여기서 목회자의 영성을 생각합니다. ก็เมื่อเห็นฉากนี้นะคะข้าพเจ้าได้คิดถึง 나 같으면 어떻게 했을까 그런 생각을 해봐요. สภาพไฟวิญญาณของพระชายและคิดถึงว่าถ้าเป็นข้าพเจ้าจะตอบสนองยังไงกับผู้หญิงคนนี้ 우리 교회 성도들에게 저 물 가져오고 떡 가져오라고 내가 그랬다고 생각해 봅시다. ถ้าข้าพเจ้าบอกกับสมาชิกของคริสตจักรเราว่าเอาน้ำมาให้หน่อยเอาขนมปังมาให้หน่อย 성도가 막 울면서 이야기합니다. 가루통에 가루 한 주먹 남았어요. 먹고 죽으려고 그랬어요. 근데 그것을 가져오라고 해요. 너무한 거 아니에요. 그리고 울면서 막 쏟아붓습니다. แต่สมาชิกของเราก็ตอบด้วยแบบน้ำตาไหลร้องให้ว่าเหลือแค่นิดเดียวอันนี้เป็นก้อนสุดท้ายแล้ว 그리고 나 같으면 그 소리를 듣고 어떻게 했을까? ดังนั้นข้าพเจ้าจะตอบสนองยังไง 어떻게 했을까 한번 맞춰봐요. 1번 ลองเดาดูนะคะ 그래도 가져와. 1แต่ก็เอามานะ 2번 미안해. 내가 그 사정을 어떻게 알았겠어. 계획대로 가서 먹고 죽어. 2번 2ขอโทษนะผมไม่รู้สภาพของคุณอย่างนั้นตามที่คุณเพ้นไว้กินแล้วก็รอตายนะ 여기 목사님은 저 1번 그래도 가져와. 2번 미안해. 그래도 내가 몰랐지. 생각 계획대로 먹고 죽어. 2번 1번일 것 같아. 2번일 것 같아. คิดว่าข้าพเจ้าจะตอบสนองเป็นข้อที่1หรือข้อที่2ครับ 몇 번? ข้อไหนครับ2번이요? 1번? 2번
아 가서 계획대로 먹고 죽어. โอ้ข้อที่สองหมายถึงบอกกับผู้หญิงคนนี้ว่าโอ้ขอโทษนะไม่ได้รู้จักสถานการณ์ของเจ้าอย่างนั้นทำตามที่คุณเพ้นไว้เถิด 여러분 말대로 제가 사실은 2번 목사에게 합니다. จริงๆแล้วข้าพเจ้าก็ทำเหมือนข้อที่สองนะครับ 근데 이게 한절입니다. แต่ว่าอันนี้คือปัญหา 사실은 1번을 해야 목사도 살고 성도도 삽니다. จริงๆแล้วต้องตอบสนองตามข้อที่หนึ่งนะครับ จะได้ผู้รับใช้ก็เลิศแล้วก็สมาชิกก็เลิศนะครับ 근데 1번을 하기가 힘든 겁니다. แต่ว่าเราตอบสนองเหมือนข้อที่หนึ่งยาก 저는 이번에 김남현 선교사님 대화 중에 제가 깜짝 놀란 적이 있습니다. เมื่อมาที่นี่แล้วก็ได้คุยกับอาจารย์คีมมีครั้งหนึ่งที่ตกใจมาก 어쩌면 나같이 그렇게 바보 같을까? เพราะว่าคิดว่าโอ้ทำไมโง่เหมือนฉันจัง 선교사님은 누가 헌금을 가져오면 너무 어려운 사람이 가져오면 돌려주었다고 이야기를 합니다. เพราะว่าอาจารย์คิมบอกว่าเมื่อมีคนที่ถูกยากจนมากๆถวายทรัพย์อาจารย์คิมคืนให้เขา 우리 교회도 많은 하나님의 역사가 있었습니다. ที่คริสตจักรของเราก็มีการอัศจรรย์ของพระเจ้ามากมาย 많은 성도들의 헌신 가운데 교회가 성장했습니다. มีการถวายและเสียสละของสมาชิกหลายๆท่านจึงคริสตจักรของเราก็เติบโตมาได้ 때로는 성전 부지를 구입하고 성전을 건축할 때마다 돈이 필요했습니다. เมื่อซื้อที่ดินแล้วก็สร้างคริสตจักรนะครับเราต้องการเงิน 그래서 목사가 강대상에서 헌금을 해주세요라고 외칩니다. ก็เลยสบต้องเรียกร้องว่าขอถวายทรัพย์หน่อยครับ 그렇게 외치면 돈 있는 사람이 갖고 오는 것이 아니라 돈 없는 사람, 자기 먹고 살기도 힘든 사람들이 가져옵니다. แต่เมื่อท้าทายแบบนี้นะคะสมาชิกที่รวยเงียบนะคะแต่ว่าคนที่ยากจนมากๆแค่เขาจะอยู่กินก็ไม่ค่อยมีเขาถวายทรัพย์ 그래서 저는 너무 불쌍한 것입니다. แล้วข้าพเจ้ารู้สึกว่าดูน่าสงสารมาก 헌금을 가져온 그가 너무 불쌍한 것입니다. น่าสงสารคนที่เอาเงินถวายมา 왜 너 먹기 살기도 힘든 것이 왜 난리냐고 제가 혼을 냅니다. แล้วก็บอกกับเขาว่าแค่เจ้าอยู่ก็ยากไม่ใช่เหรอเอาเงินมาทำไม 헌금을 받아들고 축복을 합니다. แล้วรับเงินถวายทรัพย์แล้วก็อวยพรเขา 하나님 이 딸을 축복해 주세요. ขอบเจ้าทรงอวยพรคนนี้ 이렇게 헌금했는데 이 헌신을 받으시고 자녀들까지 축복해 주세요. เขาถวายทรัพย์เพื่อพระเจ้าขนาดนี้ขอบเจ้าทรงอวยพรทั้งลูกของเขาด้ 이 วย 헌신을 받으신 주님 영원히 축복해 주세요. 축복합니다. ขอพระเจ้าทรงอวยพรการเสียสละของคนนี้ 그리고 기도를 마치고 한번 안아줍니다. แล้วก็อธิษฐานจบแล้วก็กอดเขานะครับ 그리고 헌금을 도로 줍니다. แล้วก็คืนเงินให้เขา 하나님이 헌신 받았으니까 이렇게 가서 너나 잘 먹고 잘 살아라고 돌려줍니다. เพราะว่าพระเจ้ารับการทุ่มเทของเจ้าแล้วอย่างนั้นก็ไปใช้เงินนี้เลยนะ 여러분 이런 목사 좋아요 안 좋아요? ชอบสบแบบนี้ไหมครับ ชอบ ถ้าสบทำแบบนี้ 많은 사람들이 이런 목사 원합니다. หลายคนอยากได้สบแบบนี้นะครับ 이해가 될지 모르겠지만 여러분은 과부 역전 둘이 뺏어가는 하나님이 좋아요. 여덟이 원쳐주는 하나님이 좋아요. เข้าใจได้ไหมครับ ก็พระเจ้าที่เอาขนมปังก้อนสุดท้ายของอิงไม้ไป กับพระเจ้าที่เอาขนมปังเยอะๆมาให้กับอิงไม้ชอบพระเจ้าแบบไหนมากกว่ากัน 헌금을 돌려주는 저에게 하나님이 어느 날 저보고 그럽니다. ก็เมื่อข้าพเจ้าได้คืนค่าเงินถวายทรัพย์ให้กับสมาชิกแบบนี้ วันหนึ่งพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า 네가 나보다 착해? เจ้าใจดีกว่าเราเหรอ 내가 복 주려고 감동 주었는데 네가 막어? เราอยากจะอวยพรเขา ก็เลยให้เขามีใจที่อยากจะถวายทรัพย์แต่ทำไมเจ้าขัดขวางสิ่งนั้น 내가 돈이 필요하면 그 가난한 사람 걸 받겠어? ถ้าเราต้องการเงินจริงๆ เราจะรับเงินจากคนที่ยากจนมากเหรอ 내가 복 주려고 감동을 주었는데 네가 막아? เราตรัสกับเขาแบบนี้เพื่อที่จะอวยพรเขาแต่ทำไมเจ้าขัดขวางสิ่งนั้น 얼마나 제가 회개했는지 모르겠어요. ข้าพเจ้าได้กลับใจเสียใหม่อย่างหนักนะคะ 하나님 앞에 많이 울었어요. ก็ร้องไห้ต่อหน้าพระเจ้ามาก 그 뒤로는 이제 외칩니다.
แล้วหลังจากนั้นข้าพเจ้าก็ตะโกนว่า 가난할수록 헌금하라고 ยิ่งเรายากจนนะครับยิ่งถวายทรัพย์เยอะ 어려울수록 드리라고 แล้วยากลำบากมากขนาดไหนก็ถวายกับพระเจ้า 나는 태국교회 성도들이 복 받았으면 좋겠어요. อยากให้พี่น้องสมาชิกไทยได้รับพระพรนะครับ 아멘. 교회를 다니면서 복 받아야 될 마음이 있어요. ก็เมื่อไปโบสถ์นะคะขอให้เราได้รับพระพร 교회를 가긴 가지만 교회가 나를 뭘 도와줄까? 교회가 나를 뭐를 해줄까? 교회에 요구만 하면 복이 없어요. เมื่อเราไปโบสถ์นะคะเป็นสมาชิกที่คริสตจักรจะช่วยอะไรคริสตจักรจะให้อะไรถ้าเราคาดหวังแต่สิ่งนี้นะคะเราจะไม่ได้รับพระพร 아무리 힘들고 어려워도 뭘 드릴까? 무엇으로 하나님을 기쁘게 할까? 자꾸 하나님의 원하심에 반응해야 복이 있는 것입니다. ถึงแม้ว่าเรายากลำบากขนาดไหนก็ตามนะคะ ขอให้เรามองว่าเราถวายให้กับพระเจ้าอะไรดี ถ้าเราพยายามคิดแบบนี้นะคะพระเจ้าก็จะอวยพร 아멘. 저는 오늘 여러분을 만나기 전에 3일 동안 한국에서 노숙자 전도 집회하고 왔습니다. ก่อนที่จะมาที่ประเทศไทยครั้งนี้นะคะเมื่อข้าพเจ้าอยู่ที่เกาหลี ก็มีประชุมสำหรับผู้ที่ไม่มีบ้านผู้ไร้บ้านนะคะ 가족에게 버림받고 사업에 망하고 혼자든 상처받은 영혼들입니다. ก็พวกเขานั้นเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งจากครอบครัวของตัวเอง แล้วก็ไม่มีบ้านของตัวเองแล้ว 술로 망가져 살아가는 사람들 전도 집회를 한 것입니다. แล้วชีวิตเขาก็พังด้วยเหล้านะคะ 저는 가서 그들을 도와주러 가지 않았습니다. แต่ข้าพเจ้าไม่ได้ไปเพื่อช่วยเขา 당신이 하나님을 알면 하나님 앞에 드리라고 했습니다. แต่ท้าทายกับเขาว่าถ้าพวกเราได้รู้จักพระเจ้าแล้วขอถวายให้กับพระเจ้านะคะ 이 목사들이 잘못하면 착한 목사 컴플렉스에 빠집니다. ก็พวกใช้บางคนนะคะ ก็เข้าใจผิดว่าต้องเป็นคนที่ใจดี 하나님이 원하는 목사가 아니라 사람이 좋아하는 목사로 춤을 추게 됩니다. เหมือนว่าจะเป็นสบที่พี่น้องชอบไม่ใช่ว่าเป็นสบที่พระเจ้าพอพระทัย 사실 저는 목회를 참 잘 배웠습니다. จริงๆแล้วข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนำคริสตจักรมาอย่างดีนะครับ 아주 독한 목사님에게 목회를 배웠습니다. เพราะว่าได้เรียนรู้จากผู้นำสบที่โหดมาก 그때 한 일화를 소개합니다. ก็อยากจะแนะนำเรื่องหนึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ 어느 날 시장에서 이렇게 야채 장사하는 그 집사님이 저한테 와서 목사님을 향해서 원망을 쏟아붓습니다. ในวันหนึ่งนะคะในสมัยนั้นอาจารย์เป็นผู้ช่วยแล้วก็มีสบใช่ไหมคะแล้วก็มีสมาชิกคนหนึงเขาขายผักนะคะเขาก็เข้ามาหาแล้วก็นินทาสบ 무슨 이야기냐고 하는 사연을 이야기합니다. ก็เล่าเรื่องให้ฟัง 시장에서 장사를 하고 있는데 목사님이 지나가셨답니다. กำลังขายผักอยู่ที่ตลาดแล้วก็เห็นสบเดินผ่านไป 목사님 웬일이세요 했더니 지나가다가 왔다고 이야기했습니다. ก็ถามว่าโอ้อาจารย์มาทำธุระอะไรคะแล้วเกบอกว่าก็พอดีได้ผ่านตรงนี้ 목사님 이리 와서 앉으세요. 차 한 잔 드세요라고 차 대접을 하게 됐습니다. แล้วก็เชิญว่าเอาขอนั่งทานชาด้วยกันดื่มชาด้วยกันนะคะ 차 대접을 하면서 도란도란 이야기합니다. 어렵지 힘들지 요즘에 장사도 어렵지 도란도란 위로합니다. เมื่อดื่มชาด้วยกันอาจารย์สบคนนี้ก็ดูใจว่าช่วงนี้ขายของยากใช่ไหมคะรู้สึกเหนื่อยใช่ไหมคะ 그때 야채를 사러 손님이 오셨습니다. แล้วตอนนั้นมีคนเข้ามาที่ร้านเพื่อที่จะซื้อผัก 그래서 목사님 잠깐만 계세요. 나 손님 물건 팔고 올게요. 그랬습니다. ก็เลยบอกสบว่ารอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขายของก่อน 그 물건을 이렇게 거래하며 팔고 있는 사이에 그 옆에 앉은 돈통이 열리는 소리가 납니다. แล้วกำลังขายของอยู่นะคะแล้วก็ได้ยินเสียงที่ปอดกองเงิน 이렇게 돈통이 열리는 소리가 나면서 목사님이 돈 몇 장을 이렇게 꺼내가지고 가는 겁니다. เห็นว่าสบเปิดกองที่เก็บเงินไว้นะคะแล้วก็เอาเงินไป 목사님이 놀래서 이 집사님이 놀래서 그 돈 가지고 가는 목사님을 멍하니 봅니다. แล้วสามารถที่คนนี้ก็ตกใจนะคะแล้วก็มองสบที่เอาเงินของตัวเองไป 하여튼 다 가져가는 것 같지는 않습니다. อาจจะไม่ใช่เอาไปทั้งหมดนะคะ 하여튼 몇 장 가져갔습니다. แต่ว่าเห็นเขาหยิบ 저 ไป 목사님 ไป 저 목사님 필요하면 달라고 그러지 왜 그래?
แล้วก็รู้สึกแปลกว่าอ้าวทำไมสบไม่บอกถ้าต้องการก็บอกสิ 문제는 그 다음 달에 또 왔습니다. แต่เดือนต่อไปสบก็มาเยี่ยมอีก 목사님 또 지나가다 들어오셨습니다. แล้วก็เข้ามาในร้าน 도란도란 이야기했습니다. ก็นั่งพูดคุยกัน 또 물건 사러 손님이 왔습니다. แล้วก็มีลูกค้าเข้ามา 물건 팔러 간 사이에 또 통통이 열리더니 목사님 돈 가지고 또 갑니다. แล้วครั้งนี้ก็เห็นว่าสบปลดกองเงินนะคะ แล้วก็เอาเงินไป 돈몇점 가? 나는 설교를 끝내라고 그러는 거야. หรือว่าโดนบังคับให้หยุดพูด 내가 지금 바쁜 이유가 저 뒤에 10분 남았대. ตอนนี้ข้าพเจ้ารีบแล้วนะคะเหลือแค่10 นาที 정말 김남현 목사님은 설교를 길게 하지만 나는 잘 끝내. ข้าพเจ้านะคะ ถ้าต้องจบก็จบเลยได้นะคะ 여러분을 불쌍하게 만들지 않도록 할 테니까 은혜 받는 척을 하십시오. แต่ว่าข้าพเจ้าจะพยายามไม่ให้พี่น้องน่าสงสารนะคะขอทุกคนทำตัวเหมือนได้รับพระคุณนะคะ 그렇게 이제 돈을 가져간 사이에 이제 와가지고 저한테 투덜댄 것입니다. ก็เลยสามารถชิกคนนี้นะคะเห็นสบอีบเงินไป 목사님 어떻게 그럴 수 있냐고. เข้ามาดินทาว่าสบทำอย่างนี้ได้ยังไง 어떻게 말도 없이 돈을 가져가냐고. โดยที่ไม่บอกกับเราอีบเงินเราไปได้ยังไง 아 무슨 뜻이 있겠지 위로했습니다. บอกว่าคงมีเหตุผลบางอย่างมั้ง 문제는 세 번째 달에 또 지나갑니다. เดือนต่อไปนะคะก็มาอีก 목사님 모시고 또 차례적을 합니다. ก็เลยก็เชิญสบดื่มชาด้วยกันอีก 이제는 물건 파는 게 문제가 아닙니다. แต่ตอนเนี้ยลูกค้าเข้ามาก็ไม่ได้เป็นปัญหา 언제 목사님이 돈통을 열고 돈을 꺼내갈까가 이제 걱정이 됩니다. ก็ห่วงว่าสบจะเอาเงินไปอีกหรอ 물건 팔러 갔습니다. ก็ไปหาลูกค้า 돈통 열리는 소리가 แล้ว 납니다. ได้ยินเสียงที่เก็บปอดกองนะคะ 손님을 그냥 보냅니다. แล้วให้ลูกค้าไปเลยไม่เป็นไรก็ไปเลย 그리고 목사님 돈통 여는 데 가서 가로막습니다. แล้วก็ไปบอกสบห้ามสบนะคะ 목사님 왜 그랬어요? 3달째요. 필요하면 달라고 그러세요. อาจารย์เป็นอะไรคะเดือนที่3แล้ว3 ครั้งแล้วถ้าต้องการก็บอกสิคะ 그때 목사님이 고개를 들어서 집사님을 바라보는데 눈물이 그렁그렁 했답니다. ตอนนั้นสบนะคะมองสมาชิกคนนี้เด็นน้ำตาจะไหล 그리고 이렇게 말씀하셨답니다. แล้วก็บอกว่า 집사님 몇 달 동안 11조 안 했더라. ก็เห็นว่าหลายเดือนท่านไม่ได้ถวาย10 รถ 이렇게 야채 장사에서 이렇게 야채 장사에서 이렇게 야채 장사에서 네가 빌딩을 살려 재건이게 ขายผักอย่างนี้แล้วก็จะสร้างตึกหรอจะทำอะไรหรอ 우리 같이 어려운 사람들이 믿음으로 선 거 말고는 뭐가 남아? สำหรับเราที่ไม่ค่อยมีอยู่แล้ว ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตด้วยความเชื่อเราจะเหลืออะไร 그 돈 욕심이 나서 11조를 못해? แค่มีความโลภสำหรับเงินแค่นิดเดียวก็เลยไม่ถวาย10 รถหรอ 야채 판 거 11조 애껴서 빌딩 살래? ก็ขายผักแล้วก็จะซื้อตึกหรอ 우리 같은 사람은 믿음으로 산 것이 제사며 คนเหล่านี้นะการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อเป็นทรัพย์สมบัติของเรา 내가 11조 가지러 왔어. ก็มาเอา10 รถแหละ 앞으로도 힘들면 하지만 내가 계속 가지러 올 ต่อ 테니까. ไปถ้ายุ่งก็ไม่ต้องถวาย10 รถก็ได้ผมจะมาเอา 거기서 그 집사님이 눈물로 목사님한테 고백했답니다. แล้วในตอนนั้นนะคะสมาชิกคนนี้ก็สารภาพกับอาจารย์ด้วยน้ำตา 목사님 아무리 어려워도 믿음으로 살게요. 믿음으로 살게요. ถึง 믿음으로 แม้ว่าจะยากลำบากขนาดไหนก็ตามจะพยายามดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อนะคะ 여러분 묻겠습니다. 하나님의 엘리야에게 여인에게 엘리야를 보낼 때 살리려고 보냈어요? 뺏어먹으라고 보냈어요? เมื่อพระเจ้าส่งเอลียาไปหาผู้หญิงคนนี้เพื่อที่จะแย่งกินหรอครับหรือว่าเพื่อที่จะสร้างชีวิตของคนนี้ 어떻게 보내셨어요? เพื่ออะไรคะ ให้รอด 그러면 여기서 우리가 생각을 해봅시다. ดังนั้นขอให้เราคิดดูนะคะ 이왕 살리려고 보냈으면 살리는 것부터 하면 좋겠어요? 뺏어먹는 것부터 하면 좋겠어요? ถ้าพระเจ้ามีแผนการว่าจะสร้างชีวิตของผู้หญิงคนนี้นะคะสร้างก่อนดีกว่าไหมหรือแย่งของกินของเขาก่อนดีกว่าไหม 살려주면 우리가 어려움이 알아서 할까?
ถ้าสร้างชีวิตเขาให้ใหม่แล้วโตไปเขาก็จะถวายทรัพย์ไม่ใช่เหรอ 우리 신앙은 늘 이런 식입니다. ก็ความเชื่อการดำเนินชีวิตเป็นคริสเตียนของเราทุกๆครั้งเป็นแบบนี้ 주세요 할게. ขอถ้างั้นจะให้ 건강 주세요 할게. ให้มีสุขภาพที่ดีอย่างนั้นจะรับใช้ 그런데 하나님은 아닙니다. แต่สำหรับพระเจ้าไม่เป็นแบบนั้น 어려울수록 하라고 합니다. ยิ่งยากถวายทรัพย์ก่อน 쓰러져 죽을 것 같은데 기도하라고 말합니다. เหมือนจะตายแล้วแต่อธิษฐานก่อน 여인은 엘리야의 말에 순종했습니다. ผู้หญิงคนนี้เชื่อฟังต่อเอลียานะคะ 가루통에 가루가 가득 차는 역사가 일어났습니다. และหลังจากนั้นหม้อเขาเต็ม 여러분에게도 이런 역사가 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. ขอพระเจ้าทรงอวยพรให้ทุกท่านมีอัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านนะคะ 이런 역사가 어디에서 시작됐습니까? แต่การอัศจรรย์นี้เริ่มต้นยังไงครับ 형편은 너무너무 어렵지만 어떻게 해서 이런 역사가 일어났습니까? ถึงแม้ว่าชีวิตของเขายากลำบากมากขนาดไหนขนาดนั้นนะคะการอัศจรรย์นี้เกิดขึ้นได้ยังไง 15절 말씀을 보여주세요. ข้อที่15นะคะขอเปิดข้อที่ 15절 함께 읽겠습니다. 15อ่านด้วยกันค่ะ1 2 3 นางก็ทำตามคำของเอลียาแล้วนางและครอบครัวกับเอลียารับประทานอยู่หลายวัน 자, 여러분 15절 말씀에서 무엇이라고 강조합니까? จากข้อที่15เราเรียนรู้ได้อะไรคะ 엘리야의 말대로 했더니 여인이 가서 엘리야의 말대로 했다고 말합니다. อาเมน ผู้หญิงคนนี้ไปทำตามคำของเอลียา 근데 목사님을 통해 목사님 말씀대로 하는 게 왜 중요합니까? ทำตามที่สบแนะนำทำไมถึงสำคัญครับ 16절 뭐라고 말합니까? ในข้อที่16นะครับอ่านด้วยกันครับ 시작. เต้ในหม้อก็ไม่ขาดน้ำมาในไหลก็ ตามพระวจนะของพระยาเวห์ซึ่งมาจาก จากทางเอลียา 최종의 말씀에 순종을 왜 해야 합니까? ทำไมเราต้องเชื่อฟังต่อผู้รับใช้ครับ 하나님은 주의 종을 통하여 당신의 마음을 전합니다. เพราะว่าพระเจ้าบอกกับเราผ่านทางผู้รับใช้ 하나님은 엘리야를 통하여 여인에게 하나님의 말씀을 전한 것입니다. อาเม ผ่าน น ทางเอลียาพระเจ้าตรัสกับผู้หญิงคนนี้ 오늘 말씀의 주제는 오늘 설교의 주제는 말씀에 반응하라입니다. หัวข้อของคำเทศนาในคืนนี้นะคะขอให้ตอบสนองด้วยพระวจนะของพระเจ้า 주의 종을 통하여 선포되는 말씀에 믿음으로 반응하는 것입니다. ขอให้เราตอบสนองด้วยความเชื่อสำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่ผู้รับใช้เป็นกันกับทุกท่านนะคะ อาเมน 형편에 매여서 반응하면 안 됩니다. อย่าให้เราตอบสนองตามสถาน 어렵고 การณ์ 힘든 것에 매이면 안 됩니다. อย่าให้เราถูกผูกมัดจากสถานการณ์ที่ยาก 자존심으로 반응하면 안 됩니다. อย่าให้เราตอบสนองด้วยอารมณ์ 영원히 변하지 않는 말씀에 반응할 때 역사가 일어날 줄로 믿습니다. ให้เราตอบสนองตามพระวจนะของพระเจ้าซึ่งไม่เปลี่ยนแปลง 태국교회 성도들이여 외치십시오. ขอให้เราทุกคนตะโกนนะคะ 주여 내게 말씀하옵소서. ขอพระองค์ทรงตรัสกับเรา 내가 아멘 하겠습니다. และเราจะอาเมนต่อพระเจ้า 여인의 가루통에 가루가 넘치도록 풍성하게 하셨던 하나님의 은혜를 봅니다. ก็เราได้เห็นว่าสุดท้ายหม้อของผู้หญิงคนนี้เต็มนะคะ 오늘 여러분의 마음, 여러분의 삶을 풍성하게 하실 하나님을 기대하며 อาเมน ขอให้เราคาดหวังพระเจ้าที่จะทำให้เราหม้อของเราเต็มนะคะ 그 하나님을 믿고 여러분 함께 기도하지 않겠습니까? และเชื่อพระองค์และอธิษฐานด้วยกัน 주여 아무리 어려워도 말씀에 반응하게 하옵소서. อาเมน พระบิดาเจ้าค่ะถึงแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากขนาดไหนก็ตามขอให้ตอบสนองด้วยพระวจนะของพระเจ้า 그 말씀이 여인을 살렸던 것처럼 여인의 가정을 회복시켰던 것처럼 เหมือนที่พระวจนะนั้นรื้อฟื้นครอบครัวของผู้หญิงคนนี้ 근본 수년의 기간 동안 선포되어지는 말씀을 통해서 여러분이 살아나는 역사가 있기를 주님의 이름으로 축복합니다. ข้าพเจ้าอยากจะขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านว่าในค่ายครั้งนี้ขอทุกท่านที่ร่วมค่ายนี้ได้รับการรื้อฟื้นด้วยพระวจนะของพระเจ้า อาเมน 태국교회 성도들이여 말씀에 아멘합시다. อาเม เพื่อน น สมาชิกประเทศ
ขอให้เราตอบสนองด้วยพระวจนะของพระเจ้า 아멘. 버튼이 아멘. 아멘, 아멘. อาเมนดังๆนะครับ 아멘 한번 10번 한번 해봐. 아멘. อาเมน10 ครั้ง 시작. 아멘. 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 우리 선교사님 나오셔서 여러분과 함께 기도하는 시간을 갖도록 하겠습니다. ต่อไปเราจะใช้เวลาตอบสนองต่อพระวจนะ 여러분 기도 가운데 하나님의 은혜 경험하기를 축복합니다. ขอเจ้าอวยพรให้ทุกท่านได้รับพระคุณประทานเวลาอธิษฐานนะครับ ก็เป็นถ้อยคำที่พระเจ้าตรัสกับเรานั้นเป็นถ้อยคำที่ก็ว่าเราจะรอดหรือตายนะครับก็ตามที่พระวจนะของพระเจ้าท้าทายเรา พระประสงค์ของพระเจ้านั้น 선인에 대한 말씀인 것입니다. ให้เรามีชีวิตครบบริบูร 하나님의 ณ์ 말씀은 เราจะพี่น้องหลายๆท่าน 풍성하게 นั่งอยู่ 하시는 ที่นี่ 것입니다. อยู่ในสถานการณ์ก็คล้ายๆกับยิ่งง่าย 이런 과부와 같은 네, 삶을 살고 그렇죠. 계신 분들이 네, 있을지 모르겠습니다. 네, 선하신 네, 하나님께서는 모든 것을 알고 ก็ช่วย 계십니다. เรื่องฟื้นชีวิตของเราและที่จะพบพระคุณแสนดีของพระเจ้า สิ่งที่พระเจ้าตรัสคำคืนนี้คืออะไรครับ ให้เราจับความสำคัญอันดับแรกในชีวิตของเรา 우리에게 ให้ 가장 ถูกต้อง 중요한 것은 무엇입니까? คือให้เราตอบสนองต่อพระวจ 우리가 นะ 이제 ของพระเจ้า 이것을 เอาพระ 두고 วจ 함께 นะของ 반응하고 พระ 싶습니다. องค์มาเป็นศูนย์กลางในชีวิตของ 하나님 เรา 우리 중심이 되어 เพราะฉะ 주시고 นั้นเวลานี้เป็นเวลาที่สำคัญ ที่ให้เราพอใจ แล้วก็เราตอบสนองต่อพระภาคของพระเจ้า คนอยู่รอบข้างของเราไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ ในช่วงเวลาที่เราเดือดร้อนและลำบากพระเจ้าเท่านั้นช่วยเหลือช่วยกู้ชีวิตของเรา นี่คือความจริงของพระเจ้าครับเพราะฉะนั้นพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดที่อยากล้มต้นใหม่กับพระเจ้า คือมีความเชื่อในพระวจนะของพระเจ้า ตามที่อาจารย์อิทธิพลแบ่งปันในคำคืนนี้นั่นคือถ้อยคำของพระเจ้า ที่พระเจ้ามอบให้กับเรา ที่พระเจ้าอยากบอกกับเราแต่ละคนให้แล้วจะจับสิ่งนั้นเป็นความจริงของพระเจ้า แล้วก็เริ่มต้นใหม่เพื่อที่จะเข้าสู่อีกระดับหนึ่งชีวิตของเราดังนั้นก็ลุกขึ้นจากที่ของตัวเองครับก็ไม่ต้องคิดถึงอะไรเลยเวลานี้เป็นเวลาที่เราต้องตัดสินใจว่าจะเป็นหรือตาย ฉะนั้นพี่น้องที่ตอบสนองต่อพระเจ้าว่าจะมีชีวิตตอบสนองด้วยพระคำของพระเจ้าลุกขึ้นจากที่ของตัวเองเพื่อที่จะสำแดงความตั้งใจของเราให้แล้วพระเจ้าของพระเจ้าฟื้นฟูจิตใจของเราเราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าก่อนแล้วก็ขณะที่เราร้องเพลงให้เราเตรียมใจให้เรามอบใจของเราให้กับพระเจ้าแล้วหลังจากนั้นเราจะร่วมอธิษฐานกับพระเจ้า
พื่อที่จะได้สัมผัสจากพระเจ้าผู้ทรงแสนดีต่อชีวิตของเราเป็นเวลาที่เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าดังนั้นบางคนต้องสารภาพต่อพระเจ้าว่าดำเนินชีวิตโดยไม่เชื่อในพระเจ้าเด็กตั้งใจว่าตั้งแต่เวลานี้จะมีชีวิตเอาพระคำของเรามาเป็นศูนย์กลางและฐานพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของตัวเองดังนั้นเวลานี้เราเรียกร้องพระเจ้าเราแสวงหาพระเจ้าด้วยใจเด็กสลายเราแสวงหาพระเจ้าด้วยใจทอมต่อพระพักของพระเจ้าโดยการเรียกร้องพระเจ้า3 ครั้งด้วยกันเราจะเรียกร้องพระเจ้าด้วยใจของเราเราเจ้าข้าเราเจ้าข้าเราเจ้าข้าโอ้พระเจ้าข้าเป็นอะไรที่พระเจ้าทรงสั่งให้หัวใจของเราเราต้องการพระเจ้าเราต้องการพ
เจ้ามาถึงเราผ่านอาจารย์วิทยากรนั่นสำหรับทุกคนเราทุกคนอยู่ที่นี่ต้องการพระคุณของพระเจ้าแต่ผมรู้สึกว่าพระเจ้าต้องการทำบางสิ่งบางอย่างกับบางคนที่รู้สึกว่าตัวเองชีวิตของตัวเองเหมือนอยู่ในสถานการณ์หินไม้คนทางการดำเนินชีวิตของตัวเองตันแล้วไม่มีทางออกแล้วตายแล้วหมดหวังสิ้นหวังไม่คิดถึงอนาคตสู้โดยกำลังของตัวเองพอไม่ไหวชีวิตที่เหน็ดเหนื่อยชีวิตไฟวิญญาณก็เหี่ยวไปแล้วพระเจ้าผู้ทรงแสนดีเราสำหรับคนมันไม่ใช่เป็นพระเจ้าของตัวเองไม่ได้สัมผัสจากพระเจ้านะเพราะว่าตัวเองดีใจผมได้สัมผัสเลยว่าพระเจ้าลงให้กับคนเรานะเพราะว่าความรักของพระเจ้านะไม่เหมือนความคิดของเราพระเจ้ายังให้ความหวังใจแก่ที่บางทีรู้สึกอย่างนั้นครับด้วยหลายๆเรื่องไม่เกี่ยวแต่แค่เรื่องการเงินอย่างเดียวเรื่องครอบครัวเรื่องชีวิตส่วนตัวสุขภาพการเงินอนาคตเรื่องความสัมพันธ์หรือหลายสิ่งหลายอย่างครับมีท่านใดรู้สึกตัดสิ่งนี้แล้วก็เดินไปข้างหน้าตั้งแต่วันนี้ขอพี่น้องอธิษฐานเพื่อเราใครรู้สึกอย่างไรก็ตอนมาออกมาข้างนอกก็ได้เพราะท้ายของเราไม่จำเป็นต้องรอเคยถึงวันสุดท้ายเราต้องสร้างกับพระเจ้ายังทองใจเลยแต่ละชุดแต่ละเครื่องแต่ละวินาทีเคยรู้สึกว่าอธิษฐานเราต้องการความเมตตาของพระเจ้าที่เสร็จเพราะชีวิตของตัวเองเหมือนอิงง่ายอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องการความเมตตาความกรุณาของพระเจ้าพระเจ้าองค์มาแล้วนักเราก็จะทีมผู้รับใช้ของเราก็จะอธิษฐานทีมผู้รับใช้ของเราได้รับสิทธิอันพิเศษจากพระเจ้าองค์ประสำคัญที่ผู้รับใช้ของพระเจ้ามีนั้นคือให้มีชีวิตใหม่ให้พี่น้องรอดจากสถานการณ์พระเจ้าสรรหาผู้ที่มีความพร้อมใจต่อพระพักของพระเจ้าเวลานี้อาเมนอาเมนอันในวันนี้เราจะสารภาพได้ว่าพระเจ้าของฉันพระเจ้าของตัวเองไม่ใช่พระเจ้าของเขาอย่างเดียวเป็นพระเจ้าของตัวเองตั้งแต่วันนี้พี่น้องใครรู้สึกว่ากันที่โอเคทีมรับใช้เราออกมาแล้วก็ตัวพระบิดาเจ้าข้าพระบิดาเจ้าข้าพระเจ้าผู้ทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต